ในยุคที่มนุษย์ทะยานสู่ดวงดาวและเทคโนโลยีก้าวล้ำบนผืนโลกของเรายังมีความลับจากอดีตที่รอการไขปริศนาซากโบราณหลายแห่งกำลังเก็บงำความจริงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์โลกราวกับเป็นเพชรเม็ดงามที่ยืนหยัดเหนือกาลเวลาในคลิปนี้อัปเดตทูบได้รวบรวม9ซากโบราณปริศนาที่นักวิชาการทั่วโลกยังไม่สามารถไขปมลึกลับได้จากทะเลสาบที่เต็มไปด้วยโครงกระดูกนับร้อยในหิมาลัยไปจนถึงอักษรลึกลับที่ไม่มีใครอ่านได้บนเกาะอีสเตอร์เตรียมพบกับความมหัศจรรย์ที่จะท้าทายความเชื่อและจินตนาการของทุกคนใน9ซากโบราณปริศนาที่ยังไม่ได้รับคำตอบ1. ทะเลสาบโครงกระดูกในใจกลางเทือกเขาหิมาลัยที่ความสูง 16,500 ฟุตเหนือระดับน้ำทะเลมีทะเลสาบรูปกุลสถานที่ห่างไกลปกคลุมด้วยน้ำแข็งตลอดปีเมื่ออากาศอบอุ่นและน้ำแข็งละลายทะเลสาบแห่งนี้เผยความลับอันน่าตะลึงคือโครงกระดูกมนุษย์นับร้อยกระจายอยู่ที่ก้นทะเลสาบการค้นพบล่าสุดระบุว่ามีซากมนุษย์ถึง 600 ถึง 800 คนบางโครงยังมีเนื้อเยื่อที่ถูกรักษาไว้ด้วยความหนาวเย็นการค้นพบนี้เกิดขึ้นในปี 1942 โดยเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าชาวอังกฤษการตรวจสอบเผยว่าโครงกระดูกเหล่านี้มีอายุถึง 1,200 ปีผลการวิเคราะห์ DNA บ่งชี้ว่าบางกลุ่มมาจากเอเชียใต้อีกกลุ่มมาจากแถบเมดิเตอร์เรเนียนคำถามสำคัญคือเหตุใดผู้คนจากภูมิภาคที่ห่างไกลกันจึงมาจบชีวิตที่นี่นักวิจัยสันนิษฐานว่าพายุลูกเห็บรุนแรงอาจจะเป็นสาเหตุรอยแตกบนกะโหลกบางชิ้นสนับสนุนสมมติฐานนี้แต่เหตุการณ์เดียวไม่สามารถอธิบายการเสียชีวิตของทุกคนในทะเลสาบแห่งนี้ได้จนถึงปัจจุบันทะเลสาบโครงกระดูกยังคงเก็บความลับไว้เป็นปริศนานับพันปีที่รอคอยคำตอบ 2. เมืองที่สาบสูญซากเมืองโบราณในโคลัมเบียและปริศนาอารยธรรมที่หายไปลึกเข้าไปในป่าทึบของเทือกเขาเซียร่าเนวาดาเดซานตามาตาประเทศโคลัมเบียมีเมืองโบราณชื่อว่าซิลดาดเปอร์ดิดาหรือเมืองที่สาบสูญมรดกแห่งอารยธรรมโบราณไทโรนามีอายุย้อนไปถึงศตวรรษที่ 9 ในช่วงรุ่งเรืองเมืองนี้เคยเป็นศูนย์กลางที่โดดเด่นมีผู้คนอาศัยอยู่อาจจะมากกว่า 2,000 คนทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อนักล่าอาณานิคมสเปนมาถึงในศตวรรษที่ 16 โรคระบาดจากยุโรปทำลายล้างประชากรพื้นเมืองที่ดินของไทโรนาถูกยึดวัฒนธรรมของพวกเขาค่อยๆจางหายและเมืองอันยิ่งใหญ่นี้ถูกทิ้งร้างกลายเป็นเพียงตำนานคำบอกเล่าท้องถิ่นกล่าวว่าเมืองนี้หายไปจากสายตาผู้คนนานถึง 400 ปีจนกระทั่งในปี 1975 นักล่าสมบัติได้ค้นพบซากเมืองนี้โดยบังเอิญซึ่งขณะนั้นเมืองนี้กลายเป็นเป้าหมายของนักล่าสมบัติที่หวังค้นหาทองคำความโลภนำไปสู่ความขัดแย้งและความรุนแรงจนข่าวลือเกี่ยวกับเมืองลับแห่งนี้แพร่สู่สาธารณชนข่าวนี้ดึงดูดนักวิชาการให้เข้ามาศึกษานำไปสู่การค้นพบอย่างเป็นทางการแต่เรื่องราวการค้นพบครั้งแรกยังคงคลุมเครือไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าใครพบเมืองนี้เป็นคนแรกปัจจุบันซิลดาดเปอร์ดิดายังคงเป็นปริศนาเมืองที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรืองปัจจุบันเหลือเพียงระเบียงและดาดฟ้าหินอีกทั้งมีสมบัติจำนวนมากหายไปตามคำบอกเล่า 3. Desert Kites โครงสร้างหินขนาดใหญ่บนทะเลทรายในทะเลทรายอันแห้งแล้งของตะวันออกกลางและเอเชียกลางมีโครงสร้างลึกลับที่เรียกว่าว่าวทะเลทรายหรือ Desert Kites โครงสร้างหินที่ทอดยาวตั้งแต่ไม่กี่ร้อยเมตรไปจนถึงหลายกิโลเมตรมีรูปร่างคล้ายว่าวยักษ์ด้วยเสาอากาศสองข้างที่ลู่เข้าหาตรงกลางนำไปสู่คอกล้อมนักโบราณคดีกำลังพยายามไขปริศนาว่าใครคือผู้สร้างและสร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ใดว่าวทะเลทรายถูกค้นพบครั้งแรกจากมุมมองทางอากาศในทศวรรษที่ 1920 ปัจจุบันพบว่าว่าวทะเลทรายมากกว่า 6,000 แห่งทั่วโลกอายุของมันย้อนไปถึง 7,000 ถึง 9,000 ปีก่อนเก่าแก่กว่าพีระมิดอียิปต์และสโตนเฮนจ์ถึง 4,000 ปีนักโบราณคดีเชื่อว่าว่าวทะเลทรายอาจจะเป็นกับดักล่าสัตว์ขนาดใหญ่เช่นเนื้อทรายวัวหรือกวางที่สร้างขึ้นอย่างซับซ้อนโดยความร่วมมือของมนุษย์โบราณและอาจจะถือเป็นแบบแปลนที่เก่าแก่ที่สุดในโลกสมมติฐานหนึ่งคือมนุษย์ยุคโบราณต้อนสัตว์เข้าไปในคอกล้อมหรือหลุมสำหรับล่าแต่บางทฤษฎีเสนอว่าโครงสร้างนี้อาจใช้เลี้ยงสัตว์เป็นแบบแปลนก่อสร้างหรืออาจมีนัยยะทางพิธีกรรม 4. สการ่าแบร์หมู่บ้านหินโบราณที่ถูกทิ้งร้างในปี 1850 เกิดพายุใหญ่พัดพาทรายที่ปกคลุมหมู่บ้านแห่งหนึ่งออกไปเผ
ยให้เห็นหมู่บ้านยุคหินที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ซึ่งปัจจุบันรู้จักกันในชื่อสการาแบร์หมู่บ้านยุคหินที่ซ่อนตัวมานับพันปีในหมู่เกาะออกนีประเทศสกอตแลนด์ถูกสร้างขึ้นเมื่อ 5,000 ปีก่อนเก่าแก่กว่าพีระมิดแห่งอียิปต์ซากของหมู่บ้านนี้ประกอบไปด้วยบ้านหิน10 หลังเชื่อมต่อด้วยทางเดินที่มีหลังคาแต่ละบ้านมีเตาหินเตียงตู้และที่น่าทึ่งคือแต่ละบ้านมีห้องน้ำพร้อมท่อระบายน้ำสู่ทะเลผู้คนเคยอาศัยอยู่ที่นี่นาน600 ปีก่อนถูกทิ้งร้างไปเมื่อราว 2,600 ปีก่อนคริสต์ศักราชโดยไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดที่น่าสนใจคือนักโบราณคดีบางคนเช่นเลอสแกนตันชี้ว่าโครงสร้างของสการาแบร์มีความคล้ายคลึงกับบ้านของชาวโดกอนในแอฟริกาสัญลักษณ์ในวิหารอียิปต์และโกเบคลีเทเพในตุรกีโดยเฉพาะการฝังกลบสถานที่อย่างจงใจหลังเลิกใช้โดยสแกนตันเสนอว่าสการาแบร์อาจจะเป็นโรงเรียนลึกลับศูนย์กลางถ่ายทอดความรู้และพิธีกรรมทางจักรวาลวิทยาที่อาจจะเชื่อมโยงกับอียิปต์โบราณอย่างไรก็ตามการเชื่อมโยงนี้ยังขาดหลักฐานทางโบราณคดีที่ชัดเจน 5. วิหารเมกาลิธิกแห่งมอลตาวิหารแห่งยุคหินวิหารหินใหญ่แห่งมอลตาหนึ่งในวิหารยุคหินใหม่ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกสร้างขึ้นเมื่อราว 3,600 ถึง 2,500 ปีก่อนคริสต์ศักราชโดดเด่นด้วยหินขนาดใหญ่ห้องโค้งและแท่นบูชาปัจจุบันเป็นมรดกโลกของยูเนสโกแต่จุดประสงค์ที่แท้จริงของวิหารยังคงเป็นปริศนานักโบราณคดีเชื่อว่าวิหารมอลตาน่าจะเกี่ยวข้องกับศาสนาหรือลัทธิโดยอาจจะเป็นสถานที่สำหรับรำลึกถึงผู้ตายหรือเป็นประตูเชื่อมต่อกับโลกแห่งวิญญาณเนื่องจากมีการขุดพบรูปปั้นมนุษย์สัตว์และเทพธิดามารดาหรืออาจจะเป็นสถานที่เฉลิมฉลองความอุดมสมบูรณ์บางทฤษฎีเสนอว่าวิหารอาจเกี่ยวข้องกับการเกษตรเช่นใช้เพื่อเก็บพืชผลเพราะตั้งอยู่ใกล้แหล่งน้ำจืดเหมาะสำหรับการเพาะปลูกและการตั้งถิ่นฐานอย่างไรก็ตามหลักฐานโบราณคดีที่บ่งชี้การใช้เพื่อการเกษตรมีน้อยและไม่อธิบายการมีอยู่ของโบราณวัตถุทางศาสนาได้ปัจจุบันหน้าที่ที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดของวิหารมอลตาคือใช้สำหรับพิธีกรรมของลัทธิหรือศาสนาเกี่ยวกับความตาย 6. ปริศนาซากเรือโนอาห์ที่ยอดเขาในตุรกีในตุรกีตะวันออกห่างจากภูเขาอารารัตเพียง30 กิโลเมตรมีสถานที่ลึกลับที่เรียกว่าดูรูปิน่าโครงสร้างทางธรณีวิทยาคล้ายเรือยาว538 ฟุตตรงกับขนาดของเรือโนอาห์ในพระคัมภีร์สถานที่แห่งนี้มีชื่อเสียงจากความเชื่อว่าอาจจะเป็นซากของเรือโนอาห์ตามที่ปรากฏในคัมภีร์พันธสัญญาเดิมเรื่องราวนี้ถูกทำให้น่าเชื่อมากขึ้นเมื่อนักวิทยาศาสตร์ใช้เรดาร์เจาะพื้นดินในปี 2019 ซึ่งพบโครงสร้างสี่เหลี่ยมลึกลงไป 22 ฟุตซึ่งอาจจะเป็นห้องหรือส่วนประกอบของโครงสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้นการทดสอบดินโดยดร. เมเมต ซาลิไบรักตุตันนักธรณีวิทยาชาวตุรกีพบว่าดินในพื้นที่นี้มีค่า pH ต่ำมีอินทรีย์วัตถุและโพแทสเซียมสูงกว่าบริเวณโดยรอบสอดคล้องกับการเน่าเปื่อยของไม้หญ้าในบริเวณรูปทรงเรือเปลี่ยนเป็นสีเหลืองและเหี่ยวเร็วกว่าที่อื่นตัวอย่างดินและหินเผยร่องรอยตะกอนดินเหนียวซากหอยทะเลและเศษอินทรีย์วัตถุบ่งชี้ว่าพื้นที่นี้เคยจมอยู่ใต้น้ำอายุของตัวอย่างอยู่ระหว่าง 3,500 ถึง 500 ปีตรงกับช่วงเวลาน้ำท่วมใหญ่ในพระคัมภีร์อย่างไรก็ตามงานวิจัยเหล่านี้ยังไม่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการที่ผ่านการตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญในการยอมรับในวงการวิทยาศาสตร์ทำให้การยอมรับว่าที่นี่คือซากของเรือโนอาห์ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องรอการศึกษาเพิ่มเติม 7. จารึกโรงโงบนเกาะอีสเตอร์โรงโงอักษรโบราณลึกลับที่ค้นพบบนเกาะอีสเตอร์อันห่างไกลในศตวรรษที่ 19 จนถึงปัจจุบันนั้นยังไม่มีใครถอดรหัสได้อักษรโรงโงถูกสลักบนแผ่นไม้ 29 ชิ้นด้วยเครื่องมืออย่างหินออบซิเดียนหรือฟันปลาฉลามสัญลักษณ์เหล่านี้เป็นภาพมนุษย์สัตว์พืชและรูปทรงเรขาคณิตขนาดเล็กเพียง1 เซนติเมตรและถือเป็นแผ่นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของชาวเกาะอักษรโรงโงถูกเขียนแบบ reverse brustophodon ที่แต่ละบรรทัดจะสลับทิศทางการอ่านและต้องพลิกแผ่นไม้กลับหัวเมื่อขึ้นบรรทัดใหม่ซึ่งทำให้อักษรนี้ยิ่งลึกลับแม้จะไม่รู้ต้นกำเนิดที่แน่ชัดแต่นักวิชาการบางคนเชื่อว่าอักษรนี้อาจได้รับแรงบันดาลใจจากอักษรของชาวยุโรปที่มาถึงเกาะในศตวรรษที่ 18 หากถอดรหัสได้ก็อาจยืนยันว่านี่คือระบบการเขียนที่ชาวเกาะอีสเตอร์คิดค้นขึ้นมาเองซึ่งถือเป็นหนึ่งในไม่กี่ครั้งในประวัติศาสตร์มนุษย์ที่เกิดการประดิษฐ์อักษรขึ้นใหม่
8. ลูกหินดิควิสเฟียร์ลูกหินกว่า300ลูกกระจายอยู่ในสามเหลี่ยมปากแม่น้ำดิควิสและเกาะอิสลาเดกาโยของประเทศคอสตาริกาสร้างโดยวัฒนธรรมดิควิสวัฒนธรรมพื้นเมืองของคอสตาริการะหว่างปีค.ศ. 500 ถึง 1,500 ลูกหินปริศนาเหล่านี้ถูกค้นพบในปี 1939 มีขนาดตั้งแต่ไม่กี่เซนติเมตรไปจนถึงกว่า 2 เมตรหนักถึง 16 ตันทำจากหินแกปโรหินอัคนีเนื้อหยาบซึ่งถูกทุบให้เป็นทรงกลมแล้วขัดผิวด้วยทรายจนเรียบเนียนบางลูกมีความสมมาตรและผิวเนียนอย่างน่าทึ่งสะท้อนถึงทักษะและความเชี่ยวชาญของช่างหินโบราณในปัจจุบันวัตถุประสงค์ของหินเหล่านี้ยังเป็นปริศนาบางคนเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจหัวหน้าเผ่าหรือแทนระบบสุริยะเฟสต่างๆของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ในปี 2014 Swedish Sphere ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกและกลายเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติของคอสตาริกา 9. ดอลเมนแห่งโกดัลเปรันดอลเมนแห่งโกดันเปรันหรือที่รู้จักกันในชื่อ Stonehenge แห่งสเปนโผล่พ้นน้ำในอ่างเก็บน้ำวันเดกาเยสในตะวันตกของสเปนจากภัยแล้งรุนแรงนี่เป็นครั้งที่ 5 ที่ซากโบราณสถานยุคสำริดแห่งนี้ปรากฏให้เห็นอย่างเต็มที่ดอลเมนแห่งโกดันเปรันมีอายุราว 5,000 ปีก่อนคริสต์ศักราชเก่าแก่กว่า Stonehenge อังกฤษถึง 2,000 ปีเป็นกลุ่มหินแกรนิต144ก้อนเส้นผ่านศูนย์กลาง117ฟุตบางก้อนสูงถึง6ฟุตและในอดีตอาจเคยมีหินแผ่นปิดด้านบนใช้ในพิธีกรรมศาสนาสุสานหรือสังเกตดวงอาทิตย์ตามฤดูกาลที่น่าสนใจคือที่ทางเข้ามีหินก้อนที่โดดเด่นแกะสลักเป็นรูปร่างมนุษย์ด้านหนึ่งและเส้นหยักคล้ายงูหรือแม่น้ำที่คาดว่าเป็นแม่น้ำตากุสอีกด้านซึ่งหากเป็นแม่น้ำจริงนี่อาจเป็นแผนที่ที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปปัจจุบันซากหินปริศนานี้ได้รับความสนใจจากนักโบราณคดีเป็นอย่างมากมีการเรียกร้องจากชุมชนท้องถิ่นให้ย้ายอนุสรณ์สถานนี้ขึ้นไปบนที่สูงเนื่องจากเผชิญความเสี่ยงจากการถูกเหยียบย่ำและการกัดเซาะอย่างรวดเร็วเมื่อโผล่พ้นน้ำ